สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำเอาตัวนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งจากตระกูล Seiko 5 Sport มาให้ดูกันนะฮะแต่ว่าเรือนนี้มีความพิเศษตรงที่มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็มีรายละเอียดดีเทลที่ไม่เหมือน Seiko 5 Sport ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยแวะไปดูกล่องกันแป๊บหนึ่งนะครับกล่องของตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับตัว Seiko 5 Sport ในรุ่นปัจจุบันตัวกล่องก็มีการเล่นดีไซน์เป็นคล้ายๆลายพรางทหารนิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านในก็ให้หมอนนิ่มๆมาแบบนี้ไม่ได้มีอะไรมากส่วนรหัสของรุ่นนี้คือ SRPE55K1 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยของทาง Seiko 5 Sport ที่เขาเพิ่งออกมาเพิ่มเติมมาจากตัว Diver ปกตินะฮะโดยที่ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าคุ้นมากๆเลยกับตัวหน้าปัดเพราะว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็เหมือนกับตัว Seiko 5 Sport รุ่นล่าสุดรุ่นปัจจุบันเลยแต่ว่ามันจะมีการตัดตัวเบเซลด้านนอกออกไปนะฮะที่มันเป็นตัวหมุนจับเวลาทำให้เรือนนี้มันก็มีความคลีนมากกว่าแล้วก็ให้กลิ่นอายที่แตกต่างกันไปเยอะมากๆเลยนะฮะผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งเลยที่ Seiko อยากจะทำตลาดในปี 2020 นี้เพราะว่ามันมีดีไซน์ที่น่าสนใจแล้วก็ดูดีดูเหมาะสมกับข้อมือคนเอเชียสุดๆอย่างแรกเลยที่มันแตกต่างกับตัว Seiko 5 รุ่นเก่าก็คือเรื่องของขนาดเพราะว่าตัวนี้ขนาดตัวเรือนของเขาอยู่ที่ประมาณ40มิลเท่านั้นนะฮะซึ่งก็เป็นขนาดที่เล็กลงไปจาก Seiko 5 รุ่นก่อนเพราะว่าอย่าง Seiko 5 ตัวก่อนเนี่ยขนาดเขาอยู่ที่ประมาณ42มิลต่างกันประมาณ2มิลเวลาเรามาเทียบกันเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้ตัวซ้ายเนี่ยมันเล็กกว่าประมาณนึงเลยมันก็จะให้ feeling ที่มันเป็น race watch มากกว่าแล้วตัวเดิมเนี่ยด้วยความที่มันมีเบเซลนะครับทำให้หน้าตามันจะดูสปอร์ตดูเป็น true watch มากๆนะครับแต่ตัวด้านซ้ายเนี่ยพอมันไม่มีเบเซลแล้วปั๊บตัวขอบเบเซลมันก็จะเป็นสแตนเลสเงาๆแบบนี้แทนนะฮะให้ความรู้สึกหรูขึ้นมาอีกสเต็ปนึงเลยอ่ะซึ่งเป็นเรือนนึงเลยที่ผมเห็นครั้งแรกที่ผมถูกชะตามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีเทลกันบ้างนะครับตัวหน้าปัดของเรือนนี้เป็นแบบดำด้านเลยนะฮะคือตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมีความซันเบิร์สมาให้นิดนึงนะแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันเป็นดำด้านๆเลยมันก็ทำให้ตัวนี้มีความคุมโทนแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะฮะส่วนตัวมาร์เกอร์หลักชั่วโมงเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีลูมมาให้ด้วยนะครับซึ่งหน้าตาของตัวมาร์เกอร์พวกนี้มันก็เหมือนกับตัว Seiko 5 Sport แหละที่มีความเป็นนาฬิกาดำน้ำสุดๆเลยดังนั้นเรื่องการเรืองแสงในที่มืดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันก็เรืองแสงได้ดีมากนะครับเข้าที่มืดก็สว่างขึ้นมาใช้ได้เลยแต่มันก็จะมีความขัดแย้งนิดนึงนะตรงที่นาฬิกาเรือนนี้มันไม่ได้มีฟังก์ชันในการจับเวลาจากขอบเบเซลนะครับทำให้มันก็เป็นนาฬิกาสปอร์ตวอชเกือบจะเป็นเรสวอชที่มีหน้าตาของไดอัลด้านในเนี่ยออกไปทางนาฬิกาดำน้ำนะครับด้านล่างก็มีเขียนว่าออโตเมติกไว้ด้วยนะครับเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องออโต้ที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วของทางไซโก้นะฮะเราสามารถขึ้นลานด้วยมือได้เลยที่เม็ดมะยมด้านล่างขวาโดยที่ไม่ต้องหมุนอะไรออกมาก่อนเพราะว่าเรือนนี้มันไม่ได้เป็นสกรูดาวคราวนะครับแล้วก็สามารถดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับวันที่นะฮะวันอาทิตย์ก็เป็นสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ดึงออกมาทีหนึ่งเพื่อตั้งเวลานะครับกระจกของเรือนนี้เนี่ยก็ให้มาเป็น Hardlex Crystal นะครับซึ่งจริงๆผมต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่า Seiko เนี่ยเขาจะมีการพัฒนาตัวกระจกด้านหน้าขึ้นมาเองนะครับโดยที่เขาจะเอา Mineral Crystal ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละมาพัฒนาให้มันแข็งแรงขึ้นและทาง Seiko เขาก็เรียกกระจกของเขาที่พัฒนามาแล้วเนี่ยว่า Hardlex Crystal นะฮะดังนั้นเวลาผมรีวิวหลายๆครั้งนะครับผมก็จะพูดรวมๆว่ามันคือ Mineral Crystal ซึ่งตัว Hardlex Crystal เนี่ยทาง Seiko เขาเคลมว่าแข็งแรงกว่าตัว Mineral Crystal พอสมควรแต่ก็ยังไม่เท่า Sapphire อยู่ดีนะฮะถ้าเกิดเทียบจากการใช้งานจริงของผมเลยนะครับผมก็ยังรู้สึกว่า Hardlex Crystal กับ Mineral Crystal มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเวลาเจอรอยขีดข่วนอะไรอ่ะมันก็ขึ้นรอยได้ง่ายพอสมควรนะฮะคือว่าง่ายๆเลยเทียบกับ Sapphire ไม่ได้เลยอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็อาจจะกันรอยได้ประมาณนึงแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเป็นรอยได้ง่ายอยู่นะครับส่วนของตัวเคสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์เคสที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคือมันไม่ได้น่าสนใจที่ความแปลกใหม่นะครับแต่มันน่าสนใจตรงที่มันเป็นเคสแบบเดิมเลยนะครับแบบเดียวกับ Seiko 5 Sport เพียงแต่ว่ามันแค่เอาเบเซลออกไปเท่านั้นน่ะแต่มันกลับทำให้ feeling mood and tone การสวมใส่เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเลยนะฮะคือหน้าตาแบบเนี้ยแน่นอนว่ามันจะไม่ได้ไปทางนาฬิกาดำน้ำละมันจะออกไปในทางนาฬิกาสปอร์ตแคชชวลนะครับใส่ได้ทุกวันแต่ว่าในบางรุ่นของ Seiko 5 รุ่นใหม่ล่าสุดเขาก็จะมีการเปลี่ยนสายเหล็กมาเป็นสายผ้าให้ทำให้หน้าตาเนี่ยเกือบจะเป็นฟิลวอชเลยซึ่งมันก็เป็นนาฬิกาที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับไม่ได้เน้นเอาไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆนานาเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ดูเวลาได้อย่างเดียวนะฮะซึ่งไอ้หน้าตาแบบนี้สำหรับผมนะมันจะไปคล้ายนาฬิกาอยู่รุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Tudor Black Bay 41ก็เป็นนาฬิกาเรือนดังเรือนนึงเลยแหละจาก Tudor ที่หน้าตาเรียบๆแล้วก็ mood and tone ทุกอย่างเนี่ยใกล้กันมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปข้างๆให้ดูนะฮะ Seiko 5 ตัวนี้ก็มีส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับคล้ายๆกันมากเลยอ่ะใครที่กำลังเล็งเรือนนั้นอยู่นะผมว่าเรือนนี้อาจจะพอทดแทนกันได้บ้างเลยนะครับซึ่งผมว่าเรือนนี้ดีไซน์มันก็ดูแพงดูลงตัวมากๆเลยนะครับความหนาตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ 11.7 มิลนะฮะก็ถือว่าไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะฮะส่วนฝาหลังก็ตามสไตล์ Seiko 5 นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องหน้าตาธรรมดานะชิ้นส่วนต่างๆด้านในเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการปัดเงามาสวยๆเหมือนนาฬิกาแพงๆนะฮะก็เป็นการโชว์เครื่องให้ดูเฉยๆแหละว่ามันเป็นระบบออโตเมติกส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ปกติแล้วทาง Seiko 5 เนี่ยจะทำมาได้แบบกลางๆนะไม่ได้ไปทางแย่ไปทางดีนะฮะน้ำหนักของสายเนี่ยผมรู้สึกมันจะมีความเบากว่าที่คิดไปนิดนึงคือดูจากหน้าตานะครับถ้าเกิดมันเป็นเหล็กตันเป็น solid stainless steel เลยเนี่ยมันจะต้องถ่วงกว่านี้แต่อันเนี้ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะใช้วิธีอะไรบางอย่างนะฮะทำให้ด้านในเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหล็กแน่นๆนะครับเพราะว่าตอนที่ผมตัดสายนะฮะผมก็ยังพอจะเห็นรอยต่อรอยเชื่อมของเหล็กพวกนี้อยู่บ้างนะครับทำให้เราแอบคิดได้ว่ามันอาจจะเป็นเหล็กที่แบบผ่านกระบวนการอะไรมาหรือมีการพับซ่อนมุมอะไรไว้น้ำหนักเลยไม่ได้หนักมากส่วนคอเนี่ยก็ไม่ได้เป็น solid end link นะครับ
นะครับเป็นคอแบบกลวงๆแบบนี้พลิกมาดูด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นเหล็กพับกลวงๆแบบนี้เลยนะฮะคือเรียกได้ว่าสายก็พอประคองตัวเองไปรอดแต่ก็ไม่ได้เป็นสายที่ดีเทพอะไรหลายๆคนก็เลยมักจะเอาสายเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นตัวสายจาก strap coat นะครับเพราะอย่างสายของ strap coat เนี่ยเขาก็จะให้ solid end link มานะฮะแล้วก็ลิงก์แต่ละข้อเนี่ยจะเป็น stainless steel ตันๆเลยอันนั้นสัมผัสจะดีกว่ามากๆหลายเท่าเลยนะฮะคือรุ่นก่อนหน้านี้สายเขาจะประมาณ22มิลแต่ตัวนี้จะให้มาประมาณ20มิลเป๊ะเลยทำให้มันไม่สามารถใช้สายร่วมกันได้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องหาสายมาใส่ให้มันเองโดยเฉพาะส่วนตัว buckle เนี่ยก็มีขนาดที่เล็กลงนะฮะให้ micro adjust มาแค่2รูซึ่งผมว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าตัวข้อแต่ละข้อของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับพอมันให้มาแค่2รูเนี่ยบางทีมันอาจจะปรับได้ไม่พอดีกับข้อมือเรามากนะครับอันนี้ก็ต้องวัดดวงกันเล็กน้อยที่ผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับนาฬิกาประมาณ40มิลอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า14เซนของผมเนี่ยออกมาประมาณนี้เลยคือผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้มันเป็นไซส์ที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะปกติแล้วเวลาผมใส่ Seiko Fight Sport มันจะมีความล้นมีความเต็มข้อมือมานิดนึงนะฮะแต่พอมันลดไซส์ลงมา2มิลนะฮะมันกลายเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่เข้ากับคนข้อมือเล็กสุดๆเลยคือจริงๆต้องบอกว่าคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าไซส์40มิลเนี่ยมันไม่ได้เป็นไซส์ที่เล็กมากจนทำให้คนข้อมือใหญ่ใส่แล้วเขินๆนะฮะแต่สำหรับคนข้อมือเล็กก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะเป็นเนื้อคู่ได้เลยนะครับการกระชับกับข้อมือการเข้าข้อเนี่ยการโค้งอกรับทุกอย่างเนี่ยเพอร์เฟกต์ลงตัวกับคนข้อมือเล็กสุดๆเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ใส่ได้ทุกวันคืออย่างเวลาเราหยิบนาฬิกาดำน้ำมาใส่ในชีวิตประจำวันนะครับคือเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราคงจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันการจับเวลาฟังก์ชันการเรืองแสงในที่มืดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เกินความจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับเวลาเราไปทำงานใช่ไหมเราก็แค่ดูเวลาอย่างเดียวแหละเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรอย่างอื่นเลยไอ้เรือนเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีเลยนะฮะแต่ก็ยังได้หน้าตากลิ่นอายของ Seiko Fight Sport ในยุคใหม่อยู่ซึ่งถ้าถามว่าถูกใจเรือนนี้ไหมต้องบอกเลยว่าถูกใจมากไม่เคยซื้อนาฬิการุ่นที่ออกใหม่เร็วขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะอันเนี้ยเห็นโพสต์ลง Facebook ปั๊บกดซื้อเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ให้ Messenger มาส่งที่บ้านเลยค่อนข้างเป็นนาฬิกาเรือนที่ตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสายแบบต่างๆให้ดูด้วยนะครับการถอดสายเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาจะมีรูสำหรับจิ้มสปริงบาร์มาให้เราก็จิ้มเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยถอดได้ง่ายมากเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสายนาโต้กันเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเรือนนี้เขาจะมีออปชั่นใส่สายนาโต้มาให้ด้วยนะฮะผมเองก็รู้สึกว่าสายนาโต้เนี่ยที่บ้านผมก็มีเยอะแล้วนะฮะก็เลยเอามาเป็นสายเหล็กก่อนดีกว่าแล้วค่อยเดี๋ยวเอาสายนาโต้ที่มีใส่เอาใครที่จะซื้อผมก็แนะนำเป็นออปชั่นนี้นะเอาสายเหล็กมาก่อนแล้วสายนาโต้เนี่ยไปซื้อเพิ่มเอาซื้อง่ายกว่าเยอะพอใส่กับสายนาโต้สีดำออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันก็ดูเป็นนาฬิกาที่ชิลขึ้นอีกสเต็ปนึงเลยมีความแคชชวลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายของพวกฟิลวอชเล็กๆนะถึงแม้หน้าตามันจะไม่ได้ฟิลวอชเลยนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยพอมันเจอกระสายแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นนาฬิกาที่ใส่ไปออกฟิลนะครับใส่ไปเที่ยวใส่ไปเข้าป่าอะไรได้สบายๆนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นออปชั่นการเปลี่ยนสายที่เข้ากับเรือนนี้สุดๆนะฮะคือสำหรับคนที่ข้อมือเล็กนะบางคนจะเจอปัญหาแบบเดียวกับผมก็คือเวลาใส่สายนาโต้เนี่ยมันจะดูเถอะทะใหญ่จนเกินไปนะฮะและยิ่งเป็น Seiko Fight Sport ที่ทรงมันดูโอเวอร์ไซส์ด้วยมันยิ่งดูล้นเกินแต่พอมันมาเป็นไซส์40มิลดูเข้าดูสวยลงตัวมากๆเลยฟีลลิ่งการสวมใส่เนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะสบายดูชิลกว่าการใส่สายเหล็กอยู่แล้วนะฮะสวยงามใช้ได้เลยชอบเหมือนกันฟีลลิ่งแบบนี้อันนี้ก็เป็นสายยางที่ผมเพิ่งไปเจอมานะฮะราคาก็แบบน่าจะประมาณ100เดียวเองมั้งคุณภาพใช้ได้เลยเดี๋ยวยังไงแปะลิงก์ให้นะครับถือว่าสปอร์ตขึ้นประมาณนึงเลยนะคือจริงๆผมจะชอบใส่นาฬิกาที่มันเป็นสายยางอยู่แล้วเพราะมันใส่สบายนะฮะแล้วก็กันน้ำได้ไม่ต้องห่วงเรื่องมันจะเปียกหรือว่าเรื่องกลิ่นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอมันอยู่บนนาฬิกาประมาณแบบนี้เข้าท่าเหมือนกันดูสวยงามมากๆเลยไอ้สายตัวนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะตรงที่รูมันเยอะมากเหลือเพียบนะครับคนที่ข้อมือเล็กเนี่ยแนะนำเส้นนี้เลยใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับก็ให้ความสบายมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วก็มันจะไม่ได้ดูล้นดูกลางเท่ากับพวกสายนาโต้ด้วยนะครับอันนี้มันเป็นความสบายในระดับเดียวกันเลยนะแต่ว่าดูเรียบร้อยกว่าแล้วก็ดูคุมโทนกว่ามากๆเลยคือด้วยความที่เรือนนี้หน้าตามันดูเรียบหรูนะฮะดังนั้นเวลาเราเปลี่ยนสายเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะว่าให้หาสายที่มันเรียบๆนะครับมีความคุมลายเส้นไม่ให้มันดูดีเทลเยอะจัดจนเกินไปอย่างสายยางเนี่ยก็ทำให้นาฬิกามันดูแพงขึ้นพอสมควรเลยนะฮะเป็นอีกออปชั่นหนึ่งเลยนะที่ผมอยากจะแนะนำเลยถือว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวผมไปสายแบบหนังให้ดูด้วยนะครับพอใส่กับสายหนังสไตล์วินเทจหน่อยๆออกมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมว่าสายหนังแบบนี้มันเข้ากับเรือนนี้ได้ดีมากๆเลยนะฮะอาจจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเรือนนี้หน้าปัดก็เป็นสีดำแล้วก็มีดีเทลของรูมที่เป็นสีขาวด้านในนะฮะส่วนสายก็เป็นสีดำแล้วก็มีการเล่นดีเทลที่เป็นได้สติชชิ่งเข้ามานะฮะมันเป็นคู่สีที่เข้ากันมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะฮะดูเนียนไปกับตัวเรือนได้ดีสุดๆเลยอันนี้ก็จะดูลุคสบายๆหน่อยนะครับแล้วก็ให้กลิ่นอายวินเทจเล็กๆคือสำหรับผมนะสายหนังสีดำตัวนี้กับตัวสายยางนะครับผมว่ามันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ผมจะชอบสายยางมากกว่าเพราะมันไม่ต้องกลัวน้ำนะครับแล้วมันก็ไม่เสื่อมตามกาลเวลาด้วยก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์สายทั้งหมดที่ผมใช้ให้ดูนะฮะโดยสรุปแล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังเล็งตัว Seiko Fight Sport รุ่นใหม่อยู่แต่อาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกชะตาบางส่วนของ Seiko Fight Sport นะฮะอย่างเช่นตัวเบเซลหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานที่มันอาจจะแบบดูเยอะเกินไปไม่ได้ใช้จริงหรือแม้แต่จะเป็นไซซิ่งของมันที่มันดูใหญ่เกินไปโอเวอร์ไซส์เกินไปนะฮะคนที่เจอปัญหาใน Seiko Fight Sport ตัวนั้นเนี่ย
เนี่ยผมว่าตัวนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งออปชันแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกา Seiko 5 รุ่นใหม่ๆที่หน้าตาดีแล้วก็ทำงานบนฟังก์ชันพื้นฐานได้นะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเรือนเลยที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าแค่เอาเบเซลออกแล้วก็ลดไซส์ลงอ่ะมันจะอัพลุคให้มันดูมีความพรีเมียมดูหรูหราได้มากขนาดนี้ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยจากป้ายเขาตั้งไว้ที่ 9,900 บาทแต่พอเราซื้อจริงเนี่ยแน่นอนว่า Seiko 5เขาก็จะลดเยอะประมาณนึงอ่ะเหลือประมาณ 6,000-7,000 แถวๆนี้ใกล้เคียงกับตัว Seiko 5 Sport รุ่นเก่าเลยสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ